ขอเชิญชมและร่วมเชียร์สุดยอดนักกีฬาระดับโลกจากยุโรป 6 ประเทศในรายการแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากล IGP Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกิจกรรมเครื่องเล่นสวนสนุกชิมช็อปใช้กับโซนร้านค้าและร้านอาหารชื่อดัง 10-18 ธันวาคมนี้ณกองพันสุนัขทหารและศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา